สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเพนไอเองสตีไซน์แชนแนลกันนะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณกิตตี้ไม่ใช่ละค่ะแต่อันนี้นะคะเราก็จะมาสอนมานะคะเข้าเกมมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราสร้างแมปใหม่เลยดีกว่าค่ะเดี๋ยววาร์ปแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่โลกค่ะเอาก็เข้ามาในโลกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมของที่เราจะสอนสร้างกันเลยค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคนขอโทษค่ะพยายามจะสร้างเบื้องหลังค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสิ่งที่สองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะมาดูวิธีทำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็แบบนี้นะคะแล้วก็สิ่งนี้จะขอทุบก่อนทุบได้แล้วก็จะใช้อันนี้แต่งแบบนี้แล้วขอทุบตรงนี้แบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้ทำไมมือชอบทุบไปมั่วซั่วแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดความผิดพลาดแบบนี้แหละแต่ที่จริงมันก็จะเป็นแบบนั้นล่ะไปดูอย่างที่2แล้วค่ะต่อไปเราจะมาสร้างบันไดกลกันนะคะชิวๆสบายๆตรงนี้ทำนะคะเราจะมาสอนทำอะไรไปค่ะของที่ต้องเตรียมก็จะมีคือบล็อกอะไรก็ได้บันไดของบล็อกอะไรก็ได้ของเมื่อกี้แล้วก็ดาบแล้วก็อันนี้หานี่เขาตกใจหมดตกใจแล้วก็จะเป็นคำพูดหยาบๆแล้วก็เลสโตนแล้วก็อะไรเนี่ยที่มันมีเลสโตนแล้วก็พิสตันแบบมีสลามก่อนแรกนะคะให้วางไอ้นี้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ได้4แล้วอีกชั้นนึงแนะนำให้ทำ5 ชั้น1 2 3 4นะคะเพราะมันจะทำงานได้ดีมากแล้วก็เดี๋ยวต้องทุบพิสตันข้างล่างด้วยเนาะทุบพิสตันข้างล่างนะคะแล้วก็ให้วางบันไดมาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำอันนี้เว้นมา1ก็ได้เสียไว้ช่างมันเถอะค่ะแล้วก็เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้วางให้เต็มเลยแล้วก็ใช้อันนี้วางตรงนี้แล้วก็ใช้ไอ้นี่แล้วก็วางไอ้นี่ลงไปค่ะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ใช้เลสโตนลากสูงขึ้นไปเลยค่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะลืมวางไอ้นี่ค่ะอันนี้เราต้องไปทางโน้นนะคะอันนี้เป็น1 2 3ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอทำอีกชั้นหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวแล้วก็ลากเลสโตนอีกอันนึงก็น่าจะโอเคนะไหนจะสินี่ก็ขึ้นมาแบบนี้กับวงจันทร์ก็จะเป็นแบบนี้ดูซิจะมีอะไรมาสร้างอีกในพาร์ทที่2นะครับงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ